จนตื่นขึ้นมาแล้วค่ายก็โทรเรียกให้เราคนเดียวให้ไปเจอเขาอะไรเงี้ยน้องก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้เลยก็เดินไปก็เขาก็บอกว่าแม่โทรมาเกือบ100 มิสคอลแล้วเนี่ยเขาก็ให้โทรคุยกับคุณแม่ครั้งแรกที่รับโทรศัพท์ก็เป็นคุณแม่ร้องไห้เราไปเพราะเราเชื่อแบบนั้นและเราแค่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นตอนนั้นเราคิดแค่นั้นเลยเราจะไม่พูดเลยนะคะว่าเราเด็กแล้วเราไปด้วยที่แบบไม่รู้อะเขาตรงๆเราไปด้วยความที่เราเชื่อแบบนั้นแล้วเราก็เชื่อว่าคนที่ออกไปตอนนั้นก็คงมีจุดประสงค์เดียวกันก็คืออยากเห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแต่เราไม่ได้คิดว่าในอนาคตในตอนนั้นอะมันจะเป็นแบบนี้หรือไอ้ผลที่ตามมาที่เราไปทำตรงนั้นอะมันจะไปทำให้ใครเขาเสียใจและนี่คือ On That Day เรื่องวันนั้นที่คุยกันวันนี้ของลูกหนังศิตราวงศ์กระจ่างค่ะสวัสดีครับลูกหนังสวัสดีครับไม่มีอะไรจะพูดเปิดรายการได้มากกว่าขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณเหมือนกันค่ะคุยกันวันนี้เริ่มต้นที่เรื่องใกล้ๆวันนี้ก่อนก็คือภาพในปกติใน Instagram ของลูกหนังอย่างแรกเลยก็คือลูกหนังเป็นคนที่มีภาพ น้อยที่สุด ในรายการของเราตั้งแต่ทำมามันมีอยู่57ภาพครับทำไมมันถึงมีภาพอยู่ประมาณนี้นะครับลูกหนังคือเอาจริงๆอย่างที่ทุกคนรู้นะคะหนูก็ได้มีโอกาสไปทำงานที่ประเทศเกาหลีตัวค่ายเองเนี่ยเขาก็จะมีคอนดิชันที่เขาลิสต์มาซึ่งหนึ่งในคอนดิชันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าการลบรูปบางรูปเนี่ยที่มันไม่ได้มีข้อดีในการที่จะไปช่วยเขาบิวอิมเมจของเราหรือว่าสร้างภาพลักษณ์ของเราอ่ะมันก็ควรจะถูกลบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มาของรูป57รูปเนี่ยโอเคแล้วลูกหนังก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นโซเชียลมีเดียจริงๆก่อนหน้านี้ค่ะหนูเล่นนะคะแต่ว่าพอเราได้มาทำงานในประเทศเกาหลีเนี่ยแล้วเขามีคอนดิชันแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้จะสามารถแบบใช้ IG แล้วก็โพสต์รูปตามที่เราต้องการได้ค่ะเพราะมันอยู่ในคอนดิชันที่เขาลิสต์มาพอจะจำได้ไหมครับว่าในช่วงเวลาเด็กๆลูกหนังเป็นเด็กแบบไหนเติบโตมากับความเชื่อชุดความคิดอะไรบ้างครับคือบอกก่อนเลยว่าหนังจะมีฝาแฝดซึ่งเราเป็นเด็กคลอดก่อนกำหนดอะค่ะพอตัวเล็กมากเนี่ยคุณแม่ก็จะมีความกังวลว่าเฮ้ยเราจะแข็งแรงเราจะโตเท่าคนอื่นไหมก็เลยอัดกิจกรรมทุกอย่างที่มีในวัยเด็กคืออัดเราก็จะเป็นเด็กกิจกรรม กิจกรรมส่วนใหญ่ที่เราชอบทำมักจะเป็นอะไรบ้างครับคือส่วนมากก็จะเป็นมีพวกกีฬาค่ะเล่นกีฬาเทนนิสบัลเล่ไอซ์สเก็ตคือแบบเกือบทุกอย่างที่มีในกีฬาคือคุณแม่ก็จะอัดคือเหมือนอยากให้เราแบบว่าได้เรียนรู้อะไรเยอะๆเด็กๆจะเจอคำถามหนึ่งครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ยังไงก็ต้องเจอต่อให้เราทำกิจกรรมมากมายขนาดไหนก็ตามโตขึ้นลูกหนังอยากเป็นอะไรตอนนั้นจำได้ไหมจำได้ค่ะตอนเด็กๆเราก็จะชอบตอบตามเพื่อนเช่นเขาอยากเป็นหมอเขาอยากเป็นแอร์โฮสเตสเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอบตามเพื่อนแต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่เรามารู้สึกว่าเราอยากทำงานในวงการบันเทิงเพราะว่าเราเหมือนเติบโตมากับการที่ทั้งคุณพ่อคุณแม่ค่ะทำงานในวงการบันเทิงแล้วเราอยากทำแต่ว่าเราไม่กล้าตอบซึ่งคุณพ่อบอกว่างานวงการบันเทิงอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันไม่ใช่ว่าฉันอยากจะทำก็เดินเข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนั้นเราก็แบบทำไมอ่ะก็เราก็เห็นแบบเพื่อนเราที่เป็นดาราเด็กบางคนเขาก็เล่นเขาก็ดูมีความสุขดูได้แบบได้เอนจอยกับชีวิตในการทำงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคุณพ่อก็จะบอกเสมอว่าหนังชอบตรงนี้จริงๆหรือเปล่าเราไปทำอ่ะเราต้องรู้นะว่าแบบเราชอบจริงๆไม่ใช่ว่าเราไปสร้างความเดือดร้อนให้ในกองซึ่งตอนนั้นแว็บแรกอะค่ะเด็กทุกคนก็ต้องแบบอะไรอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็กลับไปนั่งคิดหลายวันแล้วก็รู้สึกว่าคำพูดที่เขาสอนเรามันเป็นเรื่องจริงนะถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งที่เรางานที่เราอยากจะทำอะค่ะคือมันก็เหมือนไม่มีมีนิ่งอะเราก็ควรจะทำอะไรที่เราแบบเข้าใจมันรักมันแล้วก็ไม่ควรจะทำเพราะว่าใครบอกให้ทำหรือเราทำตามใครอะไรเงี้ยค่ะตอนไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มได้คำตอบจริงๆแล้วเราเริ่มเข้าใจจริงๆแล้วเราเริ่มตอบได้แล้วว่าเฮ้ยเรารักเราอยากทำงานในวงการบันเทิงจริงๆน่าจะเป็นตอนที่เริ่มเข้ามาเดินแบบมั้งคะการที่เราทำงานในวงการบันเทิงไทยอะค่ะมันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันก็ต้องมีคนที่รู้จักว่าเราเป็นใครเป็นลูกคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นบางคนก็จะคิดว่าสงสัยเขาคงเส้นเข้ามาแหละกระทั่งเรามานั่งคิดแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเรารักงานนี้จริงๆเราต้องทำมันด้วยตัวเองนะเราไม่ควรแบบว่าไม่อยากให้คนอื่นมาคิดอะไรแบบนี้เลยเราก็เลยตัดสินใจไปเกาหลี
จริงๆแล้วมันเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เราไปเกาหลีค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่นะเพราะว่าแบบเดี๋ยวเขาจะแบบงงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันค่อนข้างไกลตัวเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองทำงานตรงนี้เองจริงๆโดยที่ไม่ต้องมีคุณพ่อคุณแม่มาเป็นจุดสนใจของคนอื่นหรือว่าอยากลองทำอะไรด้วยตัวเองดู โอเคเราใช้เวลาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับในการอยู่ในวงการบันเทิงเดินแบบถ่ายแบบ แล้วก็อยู่กับความเชื่อของหลายๆคนที่บอกว่าโอ้ยต้องคุณพ่อคุณแม่ต้องดันแน่ๆเลยจนสุดท้ายเราตัดสินใจว่าไปพิสูจน์ตัวเองดีกว่านานไหม น่าจะไฮสคูลจนถึงเข้ามหาลัยปี 1ค่ะคือตอนแรกหนูอยู่จุฬาแต่ว่าพอเหมือนเราเข้าไปจุฬาปี 1เนี่ยเราก็เริ่มคิดแล้วว่าถ้าเรารู้แล้วว่าเราอยากทำอะไรอะเราก็ไม่อยากเสียเวลา4 ปีอะเราก็เลยตัดสินใจทำเรื่องทุกอย่างเองหมดเลยค่ะโอนย้ายหน่วยกิจไปคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทำเรื่องจนได้รับเข้ามหาลัยที่นู่นแล้วก็ค่อยมาบอกท่านว่ามันเป็นอย่างนี้นะโอเค คุณพ่อคุณแม่คิดว่ายังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคุณพ่อคุณแม่คิดว่ายังไงล่ะครับ ตอนแรกอะจริงๆทุกคนไม่มีใครแบบว่าเห็นด้วยเลยอะค่ะคุณแม่นี่แทบแบบว่าเธอทำแบบนี้ทำไมหนังเธอบ้าไปแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบทำไมถึงทำอะไรไม่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างที่หนูบอกว่าบ้านเราจะมีคำว่าเข้าใจอะเป็นจุดหนึ่งที่แบบว่าเราจะให้ความสำคัญมากฉะนั้นถ้าเรามีเหตุผลแล้วเหตุผลมันมากพอแล้วมันแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยมันคือสิ่งที่เรารักนะสุดท้ายเขาก็เข้าใจอะค่ะในเมื่อหนังมีเหตุผลแล้วหนังอยากทำมันจริงๆแล้วเราทำด้วยความรักอะพ่อก็สนับสนุนเต็มที่ตอนนั้นที่ไปที่เกาหลีเรามีคนรู้จักเรามีใครอยู่คอยช่วยเหลือเรายังไงบ้างไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยแล้วก็ไปในฐานะนักศึกษาคนหนึ่งใช่ค่ะที่ก็จะมีความฝันว่าอยากลองทำงานตรงนั้นดูอะไรเงี้ยค่ะก็ไปด้วยความคิดนั้นเลยซึ่งถามว่ามันเสี่ยงไหมมันเสี่ยงนะเพราะว่าคือถ้าบอกคนหลายคนก็จะแบบเฮ้ยหนังบ้าปะเนี่ยหมายถึงว่าไปโดยที่แบบเราไม่รู้อะไรเลยเหรอเราก็เลยรู้สึกว่าก็ลองดูเป็นประสบการณ์อะไรเงี้ยค่ะก็ไปถึงก็ได้เจอเพื่อนใหม่ได้เจอสังคมใหม่ๆเงี้ยค่ะเราก็เอนจอยนะคะจนกระทั่งเราได้ลองไปแคสติ้งงานดูอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยได้เข้าไปทำงานนางแบบในฐานะนางแบบก่อนที่จะมาทำเดบิวต์เป็นไอดอลตรงนี้ค่ะความรู้สึกช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างครับความสนุกความท้าทายความจริงจังความมั่นใจในความฝันในการเป็นไอดอลของเราเป็นยังไงบ้างมันมีหลายความรู้สึกมากค่ะตอนแรกก็ไม่มั่นใจเลยเพราะแบบเราเป็นคนที่แบบทำงานนางแบบมันเหมือนแบบมันมีความอยู่คนเดียวเยอะกว่าการอยู่เป็นกลุ่มแบบเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอะค่ะรู้สึกว่าพอเข้าไปมันคือการใช้ชีวิตอยู่กับคนผู้หญิงอีกไม่รู้กี่คนที่เราไม่เคยรู้จักมาจากคนละประเทศกับเรากว่าจะสื่อสารกันนี่คือแบบยากลำบากมากแล้วเวลาเราซ้อมด้วยกันนะคะมันก็จะต้องมีความเป็นทีมเวิร์กการเป็นทีมเวิร์กสำคัญแล้วการแข่งขันการอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะสำคัญด้วยเหมือนกันใช่มันเข้มข้นขนาดไหนมันเป็นยังไงบ้างฮะมันก็หนักพอสมควรนะคะแต่ว่าสำหรับตัวหนังอะหนังเป็นคนที่พูดเลยว่าเราชอบแข่งขันกับตัวเองมากกว่าไปแข่งขันกับแบบคนอื่นแต่ว่าประเทศเกาหลีอะค่ะเวลาเขาจับคนอยู่ด้วยกันอะมันยากที่จะหลีกเลี่ยงการแข่งขันกับคนอื่นเพราะว่าคือเขาก็จะตั้งเกณฑ์มาว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ฉะนั้นมันก็ต้องมีคนที่ไปต่อไม่ได้คนที่ไปต่อได้ซึ่งตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยไม่ได้เพราะเราเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าถ้าสมมติเราทำอันนี้ไม่ได้จริงๆอะเราก็ต้องลองไปหาทางอื่นไหมที่มันแบบเหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะมีน้องคนหนึ่งที่เป็นเด็กฝึกด้วยกันก็จะบอกว่าไม่พี่ถ้าหนูไม่ได้เนี่ยหนูยอมตายอ่ะหนูไม่โอเคอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบตายแล้วหรือเรารักมันจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเราควรจะให้เขาไปต่อมากกว่าเราไปต่อเพราะว่าเขาถึงขั้นแบบยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อสิ่งเนี้ยแต่เรากลับคิดว่าถ้าเราไม่ได้สิ่งเนี้ยเรามีตัวเลือกอะถามว่าเราอยากได้ไหมเราก็อยากได้แต่เราไม่สามารถคิดได้อย่างเขาเลยว่าแบบเราจะยอมตายเพื่อสิ่งเนี้ยค่ะเวลาเราเห็นคนอื่นๆที่เวลาเขาอาจจะไม่ได้ไปต่อก่อนเราอะไรแบบนี้เรารู้สึกยังไงบ้างมีเหตุการณ์หนึ่งที่น้องที่เราสนิทเขาไม่ได้ไปต่อเนี่ยเราแบบเสียใจมากจนสีหน้ามันออกอะแล้วค่ายก็แบบหรือยูอยากจะออกแทนเขาแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องเข้าใจอะค่ะว่าทุกคนมีเวของมันอะไรเงี้ยมันอาจจะถูกกำหนดไว้แล้วว่าเขาอาจจะต้องไปเวนั้นอะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบคิดให้กำลังใจตัวเองว่าแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเขาต้องเจอทางของเขาอะไรเงี้ยเราก็ไปต่อของเรา
ลองเล่ากิจวัตรประจำวันความเข้มข้นของมันการฝึกซ้อมสิ่งที่เราต้องเผชิญความเจ็บปวดความสนุกความทุกข์ทุกๆความรู้สึกในช่วง1 ปีนั้นให้ฟังหน่อยครับเริ่มที่กิจวัตรประจำวันก่อนการซ้อมตารางเป็นยังไงบ้างจริงๆก่อนที่จะมาเป็นไฮเคียค่ะคือเราก็จะเป็นเด็กฝึกธรรมดาซึ่งเด็กฝึกธรรมดากับเด็กฝึกที่เตรียมที่จะเดบิวต์อะ เตรียมเดย์โอเคต่างกันค่ะเด็กฝึกที่ฝึกธรรมดาเขาก็จะฝึกไปเรื่อยๆโดยที่เราก็อาจจะไม่รู้ว่าวันไหนเราจะได้เดบิวต์คือความซีเรียสต่างกันพอรู้แล้วว่าต้องเดบิวต์มันก็จะมีความซีเรียสมากขึ้นจากที่เคยซ้อมสนุกกลายเป็นซ้อมซีเรียสซ้อมทุกวันค่ะยกเว้นวันอาทิตย์แต่ว่าถ้าถึงเวลาที่ใกล้จะเดบิวต์แล้วเนี่ยก็จะไม่มีวันหยุดก็จะเหนื่อยมากในแต่ละวันแล้วก็แต่ละค่ายเขาจะมีกฎเกณฑ์ไม่เหมือนกันอย่างค่ายเราเนี่ยอันแรกเลยที่แบบพอเราเข้ามาในเนี้ยแล้วเราช็อกมากคือการควบคุมการกินหรือว่าน้ำหนักเนี่ยค่ะเราก็เป็นคนชอบกินเราเป็นคน enjoy eating อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะอยู่ดีเขาก็ให้มาเลยว่าแบบอ่ะขอ2 อาทิตย์กินแค่พริกหยวกแล้วก็กินแค่มันต้มทำได้ไหมอะไรเงี้ยแต่น้องทุกคนตอบว่าทำได้เราก็แบบทำได้อะไรเงี้ยแล้วก็แต่เอามือแตะปากนิดนึงใช่แล้วก็ทำได้ค่ะทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็น้ำหนักก็ลดตามเกณฑ์ที่เขาวางไว้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าไอ้ตรง2 อาทิตย์เราเหนื่อยไหมมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่เหนื่อยมากแล้วก็ทำด้วยความเข้าใจแล้วก็เพราะค่ายเขามีเหตุผลว่าก็เขาต้องการแบบนี้ฉะนั้นเราก็เข้าใจเขาอะค่ะในเมื่อเขาเชื่อในตัวเราก็เชื่อในตัวค่ายเราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเราทำได้ไม่มีปัญหาค่ะในระหว่างทางเดบิวต์เป็นเทรนนีร้องไห้บ่อยไหมครับร้องบ่อยค่ะแต่ว่าคือเราเป็นคนที่ไม่ชอบร้องต่อหน้าคนอื่นเราเป็นคนที่ไม่ชอบให้คนมาเห็นความอ่อนแอเรารู้สึกว่าคือเป็นนิสัยส่วนตัวนะคะยิ่งคนเห็นเราอ่อนแอมากเท่าไหร่มันง่ายมากที่เราจะรู้สึกเสียใจหรือว่าใครจะมาแทงเราได้ง่ายอะด้วยความที่เราติดนิสัยตรงนั้นอะเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่อยากร้องไห้ให้ใครเห็นเลยเราอ่อนแอไม่ได้แม้กระทั่งกับคุณพ่อคุณแม่เราแทบจะไม่โทรไปบอกท่านเลยว่าวันนี้มันเหนื่อยนะวันนี้มันเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าเราไม่อยากให้ท่านเป็นห่วงอะค่ะคือการที่เราไปทำให้เขาเป็นห่วงอะเราไม่รู้สิเรารู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าต่อให้วันไหนเราท้อมากๆเราก็จะไม่มีทางโทรไปบอกคุณพ่อคุณแม่เด็ดขาดก่อนใกล้ที่จะประกาศเดบิวต์ก่อนนะช่วงนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างเราซ้อมมานานเราเริ่มอัดเพลงไปแล้วเริ่มถ่าย MV ไปแล้วช่วงใกล้ๆความรู้สึกมันเป็นยังไงโหมันรู้สึกเยอะมากเลยค่ะมันมีทั้งความกดดันแล้วก็มันมีความคาดหวังอยู่แล้วแหละค่ะว่าเราอยากให้มันออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนบางทีก็ยังไม่เชื่อมันจะเกิดขึ้นจริงๆหรอหรือบางทีตอนกลางคืนก็จะมีน้องในวงแบบพี่เราจะเดบิวต์จริงๆเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยก็จะนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นโมเมนต์ที่เหมือนแบบว่าเหมือนเราเหนื่อยมาด้วยกันแล้วมันมาถึงจุดๆนึงที่แบบสิ่งที่เราเหนื่อยมามันกำลังจะแบบมีผลลัพธ์ที่ดีอะไรเงี้ยเราก็มานั่งคุยกันว่าแบบเฮ้ยดูดีเมื่อก่อนเราแบบซ้อมอย่างเงี้ยนะไม่เคยเต้นตรงกันเลยอ่ะนี่เราเต้นตรงกันแล้วอ่ะแล้วในวันอีกไม่กี่วันอ่ะเราจะได้เดบิวต์เป็นทีมแล้วอ่ะแล้วเราก็ต้องอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเราต้องเป็นทีมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีการคุยกันอะไรเงี้ยตลอดว่าก็เป็นเหมือนเด็กผู้หญิง4 คนที่แบบนั่งคุยกันว่าเราผ่านอะไรกันมาเยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไอ้เป้าหมายที่เรามองเหมือนกันอ่ะมันกำลังจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วในแง่ส่วนตัวมันก็ใกล้เข้าไปอีกกับความฝันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับมันเป็นรูปเป็นร่างแบบสุดๆเลยนะคือมันเหมือนมันเหนื่อยมาเยอะมากจนแบบว่าพอมาถึงจุดที่มันจะเกิดขึ้นอะตอนแรกเราตื่นเต้นอะแต่พอมันจะเกิดขึ้นจริงอะไอความตื่นเต้นมันก็หายไปเหมือนกันนะคะมันกลายเป็นแบบว่าจากที่เคยตื่นเต้นว่าเฮ้ยเราจะได้ออกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าเฮ้ยเราต้องทำออกมาให้ดีนะแล้วหลังจากนี้เราจะวางแผนยังไงกับวงเราต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแนวนั้นมากกว่าในส่วนตัวของเรานะคะแต่ว่าอย่างน้องๆบางคนก็จะแบบมีแค่ความตื่นเต้นอยากแบบออกไปแสดงข้างหน้าอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอย่างของเราอาจจะเพราะว่าเราโตกว่าน้องๆคนอื่นเราก็จะคิดแบบว่าแล้ว next step หลังจากนี้มันคืออะไรแบบนี้มากกว่าโอเคครับซึ่ง next step ที่แต่ละคนคิดไว้เป็นยังไงไม่รู้แต่ next step ของลูกหนังอะเมื่อค่ายประกาศเดบิวต์ออกมามันก็เป็นอีกสเต็ปหนึ่งที่ไม่น่าจะคาดคิดเอาไว้ก่อนว่าเกิดขึ้นหรือเปล่ามันคือกลายเป็นกระแสเกิดแฮชแท็กแบนลูกหนังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยฮะเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้นให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไงบ้างเรารับรู้มันเมื่อไหร่แล้วเมื่อรู้แล้วมันรู้สึกยังไงมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับคือจริงๆมันเริ่มจากค่ายเขาวางคอนเซ็ปต์ไว้ว่าเขาจะเปิดตัวศิลปินคนหนึ่งเนี่ยเขาอยากแบบให้มันเป็นรูปแบบที่แบบแตกต่างจากคนอื่นนะคะก็เลยจะมี
เหมือนกระดาษแผ่นหนึ่งให้เราเขียนข้อมูลตัวเองว่าเราชื่ออะไรส่วนสูงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันจะมีอยู่หัวข้อนึงที่ถามว่าใครเป็นแรงบันดาลใจในของเราก็เขียนไปว่าคุณพ่อซึ่งพอเขาเปิดตัวเรามาก็หนีไม่ได้แล้วค่ะมันก็จะมีคนไปคุยว่าน้องคนเนี้ยคือใครไปเสิร์ชว่าน้องคนนี้คือใครอะไรเงี้ยแล้วเขาก็คงไปโฟกัสตรงคำตอบของเราซึ่งมันก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตอนที่เกิดขึ้นเราไม่ทราบเพราะไม่ใช่ว่าเราอิกนอร์หรืออะไรนะคะแต่ว่าเพราะมือถือมันไม่ได้อยู่กับตัวเราแล้วก็ในวันที่ค่ายประกาศเราไปอะค่ะเราน่าจะซ้อมกันถึงตี 3แล้วก็กลับมาแล้วก็หลับมือถือตอนนั้นก็เหมือนฝากไว้กับค่ายไปเลยเพราะมันเป็นช่วงที่จะเดบิวต์แล้วเขาก็คิดว่าไม่ควรจะเล่นมือถือเราก็เลยก็หลับไปจนตื่นขึ้นมาแล้วค่ายก็โทรเรียกให้เราคนเดียวในวงให้ไปเจอเขาอะไรเงี้ยเราก็น้องก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้เลยก็เดินไปก็เขาก็บอกว่าแม่โทรมาเกือบ100มิสคอลแล้วเนี่ยเขาก็ให้โทรคุยกับคุณแม่ก็ครั้งแรกที่รับโทรศัพท์ก็เป็นคุณแม่ร้องไห้เราก็แบบเกิดอะไรขึ้นแม่ก็อธิบายให้ฟังว่ามันมีเรื่องแบบนี้นะเราก็เลยอ่ะโอเคส่วนตัวเราคือเอาง่ายๆจริงๆเราเป็นคนคิดว่า worst case scenario มันจะเป็นยังไงจะเรียกว่าเป็นคนคิดลบในบางทีก็ได้นะคะเหมือนเราอยากคิดว่าไอ้สิ่งที่แย่ที่สุดอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นแบบเนี้ยเราจะรับมันได้ไหมเหมือนมันการเตรียมตัวเองจะได้ไม่เจ็บซึ่งพอเราได้รับข่าวสารจากคุณแม่เราก็รู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูเพราะว่าตัวเราก็ไม่ได้เล่น Twitter ไม่ได้อะไรเลยก็เลยลองเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปอ่านทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะถามว่าช็อกไหมก็เถียงไม่ได้แหละว่าเราช็อกแต่ว่าเราเข้าใจเพราะว่ามันมีเหตุมีผลว่าทำไมมันถึงเกิดแฮชแท็กนี้เราก็พยายามทำความเข้าใจกับมันว่าโอเคมันมีเหตุมีผลนะเราเข้าไปอ่านฟีดแบ็กหลายๆอย่างในนั้นด้วยความรู้สึกยังไงบ้างครับที่บอกว่าเตรียมใจไว้แล้วว่าจะไม่เจ็บพอเอาเข้าจริงๆมันเป็นยังไงนะมันเยอะมากเลยนะในช่วงเวลานั้นตอนแรกเราเล่น Twitter ไม่เป็นเลยก็สมัครไปเลยเพื่อที่จะแบบว่าอยากเข้าไปดูว่าอ่ะโอเคมันเป็นแอคชั่นที่เราทำในอดีตเราก่อนอื่นเลยเราต้องรับมันให้ได้นะเพราะว่าแอคชั่นแต่ละแอคชั่นที่เราทำอ่ะมันมีผลอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นผลลบผลบวกฉะนั้นก่อนอื่นเราก็ตั้งสติเลยหนังแกต้องรับให้ได้เพราะแกเทคแอคชั่นตรงนั้นเองแกต้องเข้าไปอ่านด้วยความแบบมีสติมากๆและอย่าแบบใช้อารมณ์อย่าวู่วามอย่าอะไรก็แล้วแต่เราก็เข้าไปแล้วก็ไปอ่านนะคะก็ถามว่าเราเสียใจไหมคือมันก็ปฏิเสธไม่ได้แหละว่าเราไม่เสียใจเพราะว่าเรารู้สึกว่ามนุษย์ทุกคนก็ไม่มีใครอยากให้ใครมาพูดทำร้ายหรือบั่นทอนจิตใจอะค่ะแต่ว่าถามว่าเราเข้าใจไหมเราเข้าใจเขาเพราะว่าเราเชื่อเสมอว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็มีเหตุผลฉะนั้นเราค่อนข้างเข้าใจมากๆแล้วก็ไล่ไปเลยดูทุกอย่างเกือบทุกอย่างเลยค่ะว่าแบบมันยังไงแล้วก็เข้าใจว่าคนเรามีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนั้นในเมื่อเขามีเหตุผลนะคะทำไมเขาจะคิดแบบนั้นไม่ได้ทำไมเขาจะแสดงความคิดเห็นแบบนั้นไม่ได้แต่แค่ว่ามันปฏิเสธไม่ได้ว่าเราไม่ได้รู้สึกกับสิ่งที่เขาแสดงความคิดเห็นแล้วถามแบบนี้ครับในความเข้าใจและเสียใจอันนั้นนะครับมันประกอบไปด้วยความรู้สึกอะไรบ้างเช่นเราเสียใจเราเสียใจที่เราโดนพูดไม่ดีหรือเราเสียใจเพราะว่าเราเข้าใจคำพูดของพวกเขาเราเข้าใจว่าเขาซัฟเฟอร์กับสิ่งนี้จริงๆเราเข้าใจว่าเขาโกรธเราจริงๆเราเข้าใจว่าไอแอคชั่นในอดีตที่เราเคยทำมันส่งผลกระทบให้พวกเขาโกรธจริงๆมันประกอบไปด้วยเหตุผลยังไงบ้างครับก่อนอื่นเลยนะคะก็เราเข้าใจจริงๆแหละว่าแอคชั่นที่เราทำในอดีตมันส่งผลให้ไปทำให้คนกลุ่มไม่น้อยเลยเขาซัฟเฟอร์ได้รับผลกระทบใช่ค่ะได้รับผลกระทบแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราไม่เคยแบบอยากให้แอคชั่นของเราไปทำให้ใครต้องรู้สึกไม่ดีต้องรู้สึกเสียใจต้องรู้สึกว่าเขาแบบเจ็บปวดเราไม่เคยอยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าเราก็ไปแก้อดีตไม่ได้
คือณตอนนั้นเราทำไปด้วยความคิดที่ว่าแบบเราเข้าใจแบบนั้น แต่ว่าสิ่งที่เราเสียใจคือเราเสียใจที่เราไม่คิดว่าแบบผลที่ตามมามันจะไปทำให้ใครหลายคนเขาเสียใจ เราเข้าใจและเห็นด้วยไหมบอกว่าโอเคเราแก้ไขอดีตไปได้ แต่เราขอย้อนไปถามความรู้สึกณวันนั้นนิดนึงเพื่อมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันในวันที่เราไปร่วมชุมนุมนะครับในวันนั้นที่มันเป็นประเด็นมาต่อหน้าเนี่ยความรู้สึกหรือว่าความรู้ความเข้าใจเรื่องสังคมและการเมืองของเราณทุกวันนั้นมันเป็นแบบไหนครับ ถ้าในวันนั้นนะคะเราไปเพราะเราเชื่อแบบนั้นและเราแค่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ตอนนั้นเราคิดแค่นั้นเลย เราจะไม่พูดเลยนะคะว่าเราเด็กแล้วเราไปด้วยที่แบบไม่รู้อะคือเขาตรงๆเราไปด้วยความที่เราเชื่อแบบนั้นแล้วเราก็เชื่อว่าคนที่ออกไปตอนนั้นก็คงมีจุดประสงค์เดียวกันก็คืออยากเห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแต่เราไม่ได้คิดว่าในอนาคตในตอนนั้นอ่ะมันจะเป็นแบบนี้หรือไอ้ผลที่ตามมาที่เราไปทำตรงนั้นอ่ะมันจะไปทำให้ใครเขาเสียใจแบบที่ลูกหนังบอกเราแก้ไขอดีตไม่ได้แต่ว่าณปัจจุบันเราก็เลือกที่จะเดินทางแบบนี้หลังจากนั้นครับลูกหนังแล้วสำหรับลูกหนังอ่ะเส้นทางหลังจากนั้นของมันอ่ะความคิดเรื่องการเมืองที่เราบอกว่าโอเคเราแก้ไขอดีตไม่ได้แต่ว่าความรู้สึกหลังจากนั้นณปัจจุบันและอนาคตของลูกหนังเป็นยังไงบ้างคือตอนเด็กๆเมื่อก่อนเราอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบฉันจะคิดแบบเนี้ยฉันไม่แคร์คนอื่นหรอกฉันจะคิดแบบนี้แล้วทำไมอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าพอเราโตมานิดนึงอ่ะยิ่งเรามาทำงานตรงวงการนะคะเราเริ่มรู้สึกว่าแบบเราต้องคิดให้มันละเอียดขึ้นนะเราก็ต้องเข้าใจเขานะว่าเขาคิดแบบเนี้ยเพราะเขามีเหตุผลอะไรเงี้ยเราเหมือนเราลองแบบมองลึกเข้าไปกว่าเดิมอะค่ะจากที่เมื่อก่อนเรามองแค่แบบเนี่ยเรามองแค่ตัวเองอะแต่พอโตขึ้นมาเรากลายเป็นแบบมองรอบๆมองสังคมแล้วก็รู้สึกว่าการเมืองมันเป็นเรื่องที่มันอยู่กับทุกคนอะมันรู้สึกว่ามันอยู่รอบๆเราตลอดอะค่ะเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกคนเดียวอะมันมีอีกหลายชีวิตที่เราอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะประเด็นและกระแสที่คนวิพากษ์วิจารณ์ลูกหนังมันก็คือเรื่องของการรัฐประหารอะไรแบบนี้ใช่ไหมที่หลายๆคนเลยนะหลายๆคอมเมนต์ที่แบบเป็นกระแสชัดเจนมากๆมันคือผลของการกระทำของการไปร่วมชุมนุมในครั้งนั้นนะมันนำมาสู่การรัฐประหารที่มันนำมาถึงณทุกวันนี้หลายๆคนโดยเฉพาะเด็กๆเขาก็จะบอกว่าเหมือนเขาถูกดึงชีวิตออกไปในช่วงเวลานั้นอะไรแบบนี้ในขณะที่อันนี้ขออนุญาตอ่านให้ฟังเท่าที่จำมาได้เลยนะก็คือในขณะที่บางคนต้องติดอยู่ในระบอบนี้อยู่ต่อไปในประเทศไทยลูกหนังก็มีโอกาสได้ไปอยู่ที่เกาหลีได้ไปแบบพิสูจน์ตัวเองอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่หลายคนเจ็บปวดซัฟเฟอร์ไปจนถึงขั้นโกรธแค้นในความรู้สึกของเขาอะไรเงี้ยถ้าพูดถึงเรื่องรัฐประหารนะตอนนี้ลูกหนังมีความคิดกับคำนี้หรือระบบนี้ยังไงบ้างครับคือคำว่ารัฐประหารนะจริงๆมันเป็นสองคำนะคำว่ารัฐะมันแปลว่าบ้านเมืองแล้วคำว่าประหารมันคือล้มล้างอะซึ่งถ้าดูความหมายจริงๆของคำเราก็ไม่ได้รู้สึกดีกับคำนี้เรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์แล้วเราก็ไม่ชอบอะแต่ไอ้ณวันนั้นในอดีตที่เราออกไปทำแอคชั่นตรงนั้นอะมันไม่ได้มีคำเนี้ยขึ้นมาในสมองเราเลยอย่างที่เราบอกค่ะเราไปด้วยความคิดที่ว่ามันจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเราไม่เคยคิดว่ามันจะมีผลแบบนี้โอเคหมายถึงว่าในวันนั้นน่ะเราไม่คิดว่ามันจะมีการรัฐประหารเกิดขึ้นหรือณวันนั้นเรายังไม่ได้รู้จักหรือยังไม่ได้เข้าใจคำนี้เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นถ้าพูดตรงๆเราไม่คิดเราคิดว่ามันน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงที่มันน่าจะดีอย่างเช่นคือจริงๆลูกหนังรู้ว่ามันมีคำนี้อยู่แล้วแต่เราคิดว่าการที่เราออกไปร่วมชุมนุมวิธีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบบแบบที่เราบอกมันควรจะเป็นรูปแบบอื่นเช่นมีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้นหรืออะไรบางอย่างที่เป็นเกิดขึ้นกับรัฐบาลเก่าที่ไม่ใช่การรัฐประหารใช่เราคิดแบบนั้นเกิดขึ้นในวันนั้นเรารู้สึกแบบนั้นแสดงว่าความรู้สึกเกี่ยวกับการรัฐประหารของเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปใช่ค่ะถามว่ารู้สึกดีไหมก็ตอบไปเลยว่าไม่ได้รู้สึกดีกับคำเนี้ยขอถามคำถามกับที่หลายๆคนก็ต้องโดนถามเหมือนกันแล้วถ้าเรารู้จริงๆว่ามันจะเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น
เราจะ take action แบบไหนครับ เราก็คงไม่ทำแอคชั่นนั้นนะคะถ้าพูดตรง ครับ ๆแต่เราไม่มีเครื่องย้อนเวลา โอเค กลับไปแก้ อืม ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบในเมื่อเราทำตรงนั้นไปแล้วอะคือเราเชื่อว่าทุกคนไม่มีใครเพอร์เฟกต์บนโลกเนี้ยบางทีเราทำอะไรไปเราอาจจะไม่ได้รู้ว่ามันจะเป็นแบบเนี้ยแต่ณวันนั้นอะเราเชื่อว่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเราก็เลยทำแบบนั้นลงไป เราก็เลยเลือกที่จะไปในความเชื่อที่ว่า เราเชื่อนะว่าแบบมันจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงมันจะต้องมีสิ่งที่ดีขึ้นเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พออย่างที่บอกค่ะพอผลมันออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราไม่ได้คิดอะเราก็มานั่งคิดว่าถ้าเรามีเครื่องย้อนเวลากลับไปได้ เราก็อาจจะไม่ take action ตรงนั้น โอเค เราแก้ไขอดีตไม่ได้ครับ เราลองมองไปที่ปัจจุบันและอนาคตแล้วกันนะฮะเรารู้กันอยู่แล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้ลูกไหนคิดว่าต่อไปในอนาคตเราจะทำอย่างไรบ้างไหม เพื่อให้ปัจจุบันและอนาคตมันดีขึ้นน่ะ คืออย่างเดียวที่เราอยากจะบอกก็คือเราขอโทษจริงๆขอโทษมากๆที่แบบสิ่งที่เราทำอะมันไปทำให้เขารู้สึกไม่ดีให้เขารู้สึกเสียใจอะไอ้ตรงนั้นเรารู้สึกขอโทษจริงๆแบบจริงๆเลยแล้วถ้าแบบแก้ได้ก็คงอยากย้อนกลับไปแก้นะคะแต่ว่า เอาปัจจุบันเลย มันไม่มี แก้ด้ มันไม่มีเครื่องเอาไปแก้ พอมาเป็นปัจจุบันเรารู้สึกว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่ได้เพอร์เฟกต์หรอกแต่ว่าไอสิ่งที่ทำมามันก็เป็นบทเรียนกับชีวิตเรา แล้วมันก็ทำให้เรารู้ว่าทุกอย่างมันมีอย่างที่บอกค่ะมันเป็นสีเทามันมีสองด้านคือ เวลาจะทำอะไรเรารู้สึกว่ายิ่งเราเป็นคนในพับลิกเราก็ต้องคิดนิดนึงคิดว่าสิ่งที่เราทำมันจะไปส่งผลให้ใครไหมเราเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนไม่มีใครเพอร์เฟกต์ไม่มีใครฉลาด 100% ไม่มีใครแบบโง่ 100% คือเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันทุกอย่างมันเป็นสีเทาแล้วเรารู้สึกว่าเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองหรือเรื่องสังคมมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาด้วยอ่ะบางทีความคิดคนก็เปลี่ยนไปเราก็รู้สึกว่าฉะนั้นบางทีเวลาเราจะทำอะไรไปอ่ะเราก็ต้องคิดมากกว่าตอนที่เราเป็นเด็กตอนนั้นที่เราทำไปโดยที่เรามีแบบความคิดเนี่ยแค่อย่างเดียวลองรีเช็คเล่นๆแล้วกัน ได้ค่ะ3 อย่างครับลองดูจากสิ่งที่เราพูดคุยกันมาทั้งหมดอาจจะนอกเหนือจากนั้นก็ได้นะครับสิ่งที่อยากลองบอกกับตัวเองในอดีตในปัจจุบันและในอนาคตครับเริ่มที่อดีตก่อนก็คงจะบอกว่าหนังแกเป็นเด็กที่แสบมากเป็นเด็กที่ไม่ฟังใครเลยก็คงบอกเราในอดีตว่าเราอะดื้อนะเราดื้อนะ เราอะดื้อนะเราต้องนึกถึงคนอื่นบ้าง okay. เวลาทำอะไร okay. สิ่งที่อยากบอกกับตัวเองในปัจจุบันครับทำไมเราไม่มีความเฟียสเหมือนเมื่อก่อนเลย ความเฟียสเมื่อก่อนหายไปหมดเลยเมื่อก่อนนี่คือขนาดไหนเรารู้สึกว่าเราเฟียสเราชอบถึงขั้นที่ไม่ฟังใครความคิดตัวเองนี่แบบสำคัญมากแต่ว่าณตอนเนี้ยเราแทบไม่มีคนนั้นเลยโอเคก็เลยคงถามตัวเองตอนนี้ว่าทำไมคนนั้นมันหายไปเยอะเหมือนกันนะมันคนนั้นเริ่มหายไปตั้งแต่ประมาณเมื่อไหร่มันหายไปตั้งแต่เราเริ่มเข้าไปทำงานไปฝึกแบบไปอยู่ตัวคนเดียวอะค่ะโอเคสิ่งที่อยากบอกกับตัวเองในอนาคตครับคงบอกว่าเก่งมากนะ ไปอยู่ตรงอนาคตได้เนี่ย ถ้ามองกลับมาก็คงแบบเราก็คงรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้และในอดีตอ่ะมันจะเป็นบทเรียนให้เธอนะรู้ไหมมันทำให้เธอโตไปเป็นเธอในอนาคตแล้วก็คงบอกคนในอนาคตว่าเธอจะไม่เสียใจนะที่เธอไม่ยอมแพ้ในการใช้ชีวิตในการทำตามความฝันเพราะว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะเสียดายเวลาที่เราไม่ได้ออกมาพูดเช่นมาพูดในรายการนี้หรือว่าทำอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่ทำดีกว่าก็จะรู้สึกขอบคุณที่ตัวเองไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆในวันที่เราล้มโอเคก่อนที่จะรู้สึกว่าเราไม่ยอมแพ้ครับก่อนที่ลูกหนังจะตัดสินใจว่าโอเคเราจะอยู่ในวงการบันเทิงต่อไปก่อนที่ลูกหนังจะตัดสินใจว่าโอเคจะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับมันเคยมีความรู้สึกว่าเราจะยอมแพ้มันแล้วไหมเราไม่อยู่ในวงการนี้ต่อไปแล้วดีกว่าโอ้โหเมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายเลยนะคะแต่ว่าพ
พอหลังๆมันก็จะมีความคิดหลายๆความคิดที่เราแบบกลับมานั่งคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆอย่างเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นอย่างที่เล่าไปว่ามันค่อนข้างเป็นเรื่องเซนซิทีฟแล้วก็เป็นเรื่องที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะไปเอฟเฟกต์คนรอบข้างด้วยค่ะถามว่าเราโอเคกับการที่มีกระแสลบกับตัวเราไหมอะอย่างที่บอกค่ะเราเตรียมตัวมาในระดับหนึ่งแต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่อาจจะยังไม่ได้เล่าให้ฟังว่าเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกอาจจะเสียใจมากกว่าคนอื่นคือมันไปเอฟเฟกต์คนรอบข้างก็จะมีเพื่อนที่เป็นทั้งคนในวงการแล้วก็ไม่คนในวงการก็เหมือนมาบอกเราว่ามันไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราอะคือแบบรู้สึกว่าเมื่อเกิดเรื่องขึ้นแล้วเมื่อเกิดกระแสแบนลูกหนัง ใช่ค่ะเหมือนเขามีภาระของเขาที่ต้องรับผิดชอบไอ้จุดนั้นนะมันเริ่มทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนไม่ดีอะเราไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแล้วไปเป็นภาระคนอื่นอะบางคนแบบว่าขอ unfollow นะไม่อยากแบบไม่อยากมีปัญหากับคนในสังคมไม่อยากชีวิตของเขานั่นแหละใช่ไม่อยากมีปัญหากับสิ่งที่เธอมีอยู่อะหรือบางคนอาจจะขอลบรูปที่ถ่ายด้วยกันนะเพราะว่าฉันโดนคนมาพูดไม่ดีกับฉันว่าเป็นเพื่อนลูกหนังว่าเป็นเพื่อนเรามันมีถึงขั้นที่บางคนโดนแคนเซิลงานเพราะเราโดนแคนเซิลงานเพราะเราบางทีแบบโดนใครมาว่าแล้วมันไปเอฟเฟกต์งานเขาหรือมันถึงขั้นที่บางคนเขาไปทะเลาะกับคนที่บ้านเขาแล้วเรารู้สึกว่ามันทำไมเราเป็นคนแบบนั้น ทำไมเราเป็นคนแบบนั้นวะทำไมเราแบบไปทำให้เขาไปเป็นภาระเขาขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะจนมันเกิดเป็นแบบ question กับตัวเองว่าแบบเฮ้ยแบบเราเป็นปัญหาแล้วพอเราคิดอย่างนั้นมันเริ่มแบบไม่รักตัวเองมันเริ่มแบบความมั่นใจมันเริ่มลดลงความรู้สึกดีกับตัวเองมันเริ่มลดลงมันกลายเป็นความรู้สึกแบบเราไม่ดีอะโอเคตอนนั้นย้อนกลับไปวันที่แบบเกิดโทรศัพท์ขึ้นเลยหลังจากนั้นกระบวนการพูดคุยกับทางค่ายหรือว่าการวางแผนกับเรามันเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งค่ายก็ออกมาบอกว่าลูกหนังจะอยู่ในวงต่อแน่นอนเลยอย่างเงี้ยแล้วแนวคิดวิธีคิดจุดยืนในการ take action ของเราและค่ายเป็นยังไงบ้างครับคือต้องบอกก่อนเลยว่าตอนแรกโกรธค่ายนะคะ มีโมเมนต์ที่โกรธค่ายเพราะรู้สึกว่าเขาแถลงข่าวไปเขาไม่ได้บอกเราแต่พอมันผ่านไปเราเข้าใจเขาเป็นคนต่างชาติที่อาจจะไม่ได้เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเขาก็จะพูดในฐานะค่ายหนึ่งที่เขาเข้าใจแค่เนี้ยว่ามันเป็นแบบนี้เหมือนที่เขาคิดว่าเราควรจะออกไปพูดว่าตอนนั้นเราเด็กเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาคิดว่ามันเป็นหนทางที่ดีที่สุดที่เราควรจะออกไปพูดแบบนั้นแม้เราจะไม่เห็นด้วยเลยก็ตามแต่ซึ่งถามว่าเราโกรธไหมเราก็มีโกรธนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้แบบปรึกษาเราเขาแค่บอกว่าเฮ้ยอยู่เราคิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้แล้วเราจัดการเองใช่เราจัดการเองโอเคนี่ก็คือตอนที่ค่ายแถลงตอนนั้นลูกหนังไม่รู้มาก่อนเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอันนี้เราขอลองรีเช็คละกันเพื่อไม่ให้มีสารอะไรออกไปผิดพลาดได้ค่ะนะครับตอนที่แถลงข่าวที่บอกว่าเป็นเด็กเป็นวันสเตจเดบิวต์เนาะใช่ไหมแล้วลูกหนังก็พูดไว้ประมาณว่าตอนนั้นยังเด็กและไม่สามารถเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างถูกต้องแต่ฉันมองว่าผู้คนที่มีความคิดเห็นหลากหลายจะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติในประเทศไทยอันนี้คือคุยกับค่ายไกด์มาว่าน่าจะตอบว่าเป็นเด็กและไม่เข้าใจสถานการณ์มันมีการคุยก่อนค่ะซึ่งเราบอกเขาว่าเราไม่เห็นด้วยที่ค่ายคิดว่าเราต้องพูดอย่างนี้แต่ค่ายเขามีเหตุผลว่าเขาคิดว่ามันควรจะออกมาเป็นแบบนี้แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีสุดแล้วเราก็พยายามอธิบายให้เขาฟังแล้วค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้นะแต่บางทีเราก็กลับมานั่งคิดว่าเรื่องมันละเอียดอ่อนมากจนบางทีเรารู้สึกว่าไปอธิบายให้คนต่างชาติที่เขาโตมาในสังคมที่ต่างจากเราประวัติศาสตร์ต่างกันการที่เขาจะมาเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอ่ะมันยากมากเลยอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นแล้วคำตอบในใจจริงๆของลูกหนังในวันนั้นลูกหนังคิดว่า
อยากจะพูดอะไรบนสเตจเดบิวต์นั้นมากกว่าก็อย่างที่ก่อนหน้านี้พูดไปก็คือว่าเราไปแก้อดีตไม่ได้และผลที่ตามมาเราไม่เคยอยากให้มันไปทำร้ายใครและเราเสียใจแล้วเราอยากจะขอโทษจริงๆโอเคลูกหนังพอจะนึกออกใช่ไหมครับว่าพอพูดประโยคอะไรประมาณนี้ออกไปเนาะมันก็จะมีเสียงของคนที่เคยสนับสนุนลูกหนังมาก่อนหน้านี้เขาก็อาจจะตั้งคำถามหรือเขาก็อาจจะหายไปจากเราบ้างเลยอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมว่ามันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นค่ะอย่างที่บอกค่ะเราเข้าใจเสมอแหละว่าเราไม่สามารถไปให้ใครมารักเราได้ทุกคนบนโลกนะคะเราต้องเคารพการตัดสินใจของเขาถ้าวันนี้เราคิดแบบนี้เราพูดไปแล้วมันก็เป็นสิ่งของเขาที่เขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เราพูดอะมันไม่ถูกใจเขาอะไรเงี้ยค่ะเขามีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะโอเคครับเมื่อกี้คือเป็นเหมือนกลุ่มคนที่เขาสนับสนุนเรามาโดยตลอดเนาะแล้วกับอีกกลุ่มหนึ่งนี่ขออนุญาตถามแบบเคลียร์ชัดๆนิดนึงเลยคือเมื่อกี้มันก็จะมีเขาอาจจะตั้งคำถามนะครับขออนุญาตตั้งคำถามแทนว่าตอนที่มีค่ายอยู่ตอนที่เดบิวต์ค่ายก็เป็นคนจัดการให้ใช่ไหมค่ายเป็นคนบอกว่าลูกหนังตอบแบบนี้ดีกว่านะแนะนำแบบนี้คนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาอาจจะได้ยินบทสัมภาษณ์นี้อยู่ครับเขาจะสบายใจได้อย่างไรหรือเขาจะยืนยันได้ไงว่าวันที่ลูกหนังมาพูดกับเราแบบเนี้ยมันคือความรู้สึกของลูกหนังจริงๆมันเป็นความรู้สึกของเราณปัจจุบันตอนนี้มันไม่ได้มีความคิดของคนอื่นที่เข้ามาแนะนำเราว่าเฮ้ยตอบแบบนี้เพราะว่ามันควรจะตอบแบบนี้แต่เราตอบแบบนี้เพราะเรารู้สึกแบบนี้จริงๆก่อนอื่นเลยเนี่ยมันยากมากนะคะที่เราเข้าใจครับที่กว่าเราจะเลือกที่จะใช้พื้นที่สื่อหนึ่งมาพูดเรื่องแบบนี้ค่ะก็อย่างน้อยต้องขอบคุณรายการด้วยที่แบบว่าให้เราได้มีโอกาสมาแชร์ความรู้สึกมาพูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดอะค่ะซึ่งการที่เราจะตัดสินใจทำอะไรอย่างหนึ่งพูดอะไรอย่างหนึ่งหลังจากที่เจอดราม่ามาเยอะมันเหมือนต้องคิดทบทวนมาในระดับหนึ่งแล้วอะค่ะคือมันต้องมาจากความเข้าใจจริงๆอย่างที่เราเคยพูดว่าเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับการเข้าใจแล้วก็การที่เราไม่ไปทำให้ใครเขารู้สึกเสียใจหรือไปส่งผลกระทบให้ใครซึ่งพอสิ่งที่เราทำในอดีตเรามารู้ว่ามันไปส่งผลกระทบให้ใครอะเรารู้สึกเสียใจจริงๆเพราะมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยอยากให้มันเกิดขึ้นเลยคือมันไม่ใช่สิ่งที่ดีอะค่ะมันไม่ได้อยู่ที่ความถูกต้องหรือความผิดนะคะแต่การที่เราไปทำให้คนคนหนึ่งเขารู้สึกเสียใจอะมันก็คือไม่ดีอะต่อให้จะมีคนที่คิดว่าลูกหนังเธอไม่ได้ผิดหรือต่อจะให้มีคนคิดว่าลูกหนังเธอถูกต่อให้มีคนคิดว่าลูกหนังเธอไม่เห็นต้องทำอะไรเลยหรือเธอต้องรับผิดชอบนะคือเรารู้สึกว่าณวันนี้คนกลุ่มที่ไม่ได้น้อยเลยเขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เราทำฉะนั้นเราก็รู้สึกขอโทษจริงๆบางคนตั้งคำถามเพิ่มอีกว่าเป็นเพราะว่าโดนด่าโดนแบนละสิถึงเลือกที่จะมาตอบแบบนี้คือจริงๆเรื่องด่าเรื่องแบนมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วอะค่ะตลอดมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแหละหมายถึงว่าอย่างที่เราพูดอะค่ะว่าเราไม่สามารถให้ใครมารักเราได้ 100% ฉะนั้นมันคงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องด่าเรื่องแบนหรอกเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันต้องมีคนที่ชอบเราแหละแล้วก็คนที่ไม่ชอบเราแต่อย่างที่บอกค่ะในเมื่อผลที่มาจากแอคชั่นเราอะไปทำให้ใครรู้สึกไม่ดีอะเรารู้สึกเสียใจโอเคครับลองเล่าความรู้สึกอันนี้อีกนิดนึงอาจจะสั้นก็ได้เล่าความรู้สึกตอนที่ตัดสินใจออกจากวงให้ฟังหน่อยสิครับมันก็มีดราม่าเกิดขึ้นซึ่งมันปฏิเสธยากมากที่มันจะไม่เอฟเฟกต์คนในวงเราฝึกกับน้องมาเราเห็นน้องบางคนฝึกมานานกว่าเราอะค่ะเราไม่อยากให้เขาต้องมาได้รับผลกระทบจากเรื่องหนึ่งที่เราทำทั้งที่เขาไม่ทราบอะไรเลยเขาแค่มีความฝันเดียวที่ว่าเขาจะเดบิวต์แล้วกลับกลายเป็นว่าไอสิ่งที่เราทำในตอนนั้นอะมันกลับมาเอฟเฟกต์น้องที่เขาอยากจะเดบิวต์
มันก็เลยเกิดคำถามว่าเฮ้ยเรามาสร้างปัญหาให้น้องหรือเปล่าซึ่งเราเข้าใจนะคะก็คุณแม่ก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปคิดแบบนั้นทำไมคิดอย่างนั้นแต่มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าณตอนนั้นอะและตอนนี้นะคะก็คิดว่าก็ในเมื่อมันเป็นแอคชั่นที่เราทำแล้วผลมันออกมาเป็นแบบเนี้ยมันมีเหตุมีผลอะที่ทำไมเราถึงคิดแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราอะเป็นปัญหาในวงเราทำให้น้องที่เขาแบบไม่รู้เรื่องอะต้องมารับแรงกดดันจากทางค่ายหรือทางคอมเมนต์ที่เขาเห็นเราก็รู้สึกว่าแบบเราอยากเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นก่อนหน้านี้คือน้องก็บอกนะคะว่าพี่มันไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกเขาว่ารู้แหละว่าน้องบอกไม่เป็นไรแต่ยูปฏิเสธไม่ได้นะว่ามันเอฟเฟกต์ยูและยูก็ห้ามเราจะรู้สึกแบบนี้ไม่ได้นะเพราะเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆเรารู้สึกว่าปัญหาทั้งหมดอ่ะมันเกิดขึ้นแค่เราคนเดียวจริงๆแล้วมันไปเอฟเฟกต์น้องอีก3คนที่เขาไม่รู้เรื่องอะค่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เอฟเฟกต์แค่น้องนะเราอย่างที่เราบอกค่ะมันเอฟเฟกต์คนรอบข้างเราอ่ะมันไม่ใช่แค่น้องเลยอ่ะมันค่ายด้วยมันครอบครัวน้องด้วยครอบครัวเราด้วยมันเอฟเฟกต์คนไปหมดโอเคขอบคุณครับเรื่องเกือบจะสุดท้ายครับเราเลือกภาพอันนี้ไว้เป็นสิ่งที่ลูกหนังพูดถึงมาตลอดก็คือเรื่องของคุณพ่อนะครับแล้วก็จากที่เราคุยกันมาเมื่อกี้เนาะจุดเริ่มต้นอย่างหนึ่งมันคือมาจากกระดาษใบโปรโมทที่ลูกหนังเขียนเอาไว้ว่ามีคุณพ่อเป็นแรงบันดาลใจแล้วบทสัมภาษณ์ตลอดก่อนนั้นเนี่ยประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆแล้วเราก็จะได้ยินชื่อคุณพ่อลูกหนังพูดถึงคุณพ่อว่าเป็นแรงบันดาลใจเป็นที่พึ่งมาโดยตลอดแต่แล้ววันหนึ่งฮะไอ้ประโยคนั้นน่ะประโยคที่เราเชื่อจริงๆว่าคุณพ่อคือแรงบันดาลใจมันก็ทำให้เกิดเรื่องราวทุกอย่างขึ้นเกิดกระแสแบรนด์ลูกหนังมีคนมาขุดเรื่องของเราในอดีตมีคนมาบอกว่าเราคือผลกระทบที่ทำให้ชีวิตของเขาได้รับผลกระทบมากมายเราต้องยุติความฝันในการออกจากวงทั้งที่จุดเริ่มต้นมันคือเนี่ยแรงบันดาลใจจากคุณพ่อของเราลูกหนังรู้สึกกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับก็ตอนแรกอะค่ะที่ได้รับมิชชั่นมาให้เขียนว่าใครคือแรงบันดาลใจเราก็คิดอยู่สักพักนะคะแต่จริงๆแล้วเราก็มีคำตอบในใจแหละค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเรามองคุณพ่อเป็นแรงบันดาลใจจริงๆในการทำงานคือเราเหมือนอยู่กับคุณพ่อมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะเราอยู่กับคุณพ่อมาตลอดเรารู้ว่าคุณพ่อเป็นคนขยันเป็นคนที่แบบให้ความสำคัญกับการทำงานมากมีความรับผิดชอบเป็นคนที่รักการแสดงเป็นคนที่รักในการทำงานแล้วเรารู้สึกว่าแบบเรามองคุณพ่อค่ะเราก็อยากจะรักงานที่เราเลือกทำได้สักครึ่งหนึ่งของเขาเรารู้สึกว่าเรามองแล้วเรารู้สึกแบบเราเป็นคนชอบคนที่ทำงานด้วยแพชชั่นเรารู้สึกว่าคุณพ่อมีแพชชั่นกับการแสดงมากแบบมากจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยสายตาที่เขามองงานเขาเวลาเขาทำงานเนี่ยมันแบบมันมีพลังมากเลยอะแล้วเราอยากจะเป็นได้สักครึ่งหนึ่งของคุณพ่อเราอยากจะทำได้อย่างที่เขาทำเราอยากจะมีแพชชั่นกับสิ่งที่เราทำได้อย่างคุณพ่อค่ะมันก็เลยเกิดเป็นคำตอบในไอ้คำถามนั้นที่ถามว่าใครคือแรงบันดาลใจของเราซึ่งพอมันเกิดปัญหาเกิดดราม่าขึ้นมาถามว่าเราเสียใจไหมมันก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าเราก็เสียใจเพราะว่าจริงๆคุณพ่อก็ไม่อยู่แล้วแล้วก็แบบเราก็คงรู้สึกไม่ได้รู้สึกดีหรอกค่ะที่เวลาใครมาพูดถึงครอบครัวเพราะว่าสำหรับเราครอบครัวคือที่หนึ่งทุกครั้งที่เราเห็นคนมาพูดไม่ดีกับคนในครอบครัวเราไม่ได้รู้สึกดีอยู่แล้วค่ะเรารู้สึกเจ็บนะรู้สึกเจ็บแต่ว่าถามว่าเราเข้าใจคนที่มาพูดมาพูดเรื่องนี้ไหมเราเข้าใจมากเพราะว่าอย่างที่เราบอกอะค่ะคนเรามันคิดต่างได้เขามีเหตุผลของเขาแต่แค่ณวันนั้นการสูญเสียคนที่เรารักไปอะมันยังไม่ได้นานมันเลยแบบมีหลายความรู้สึกเข้าใจก็เข้าใจรักคุณพ่อก็รักคุณพ่อเสียใจไหมที่คุณพ่อไม่อยู่เสียใจมากที่สุด
มันก็เลยมีหลายๆอย่างที่ตีกันในสมองเราอะค่ะแต่ถามว่าเราเข้าใจไหมเราเข้าใจนะเราเข้าใจจริงๆเราเข้าใจเลยว่ะแล้วเราเคยคุยกับคุณพ่อเรื่องนี้ด้วยก่อนที่คุณพ่อจะเสียว่าคุณพ่อหมายถึงว่าสิ่งที่คุณพ่อทำอะคุณพ่อรู้ใช่ไหมว่ามันมีเรื่องแบบนี้พ่อเขาก็ทราบแล้วเขาเคยพูดว่าเขาก็เสียใจนะเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เขาทำไปในอดีตแล้วเขาก็ไม่คิดว่ามันจะทำให้ใครหลายคนเสียใจแล้วเราก็แค่ต้องยอมรับมันเพราะว่าถามว่ามันก็เอฟเฟกต์กับครอบครัวนะคะหมายถึงสิ่งที่คุณพ่อทำมันแน่นอนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็เราก็เคยคุยกันเรื่องนี้แต่ว่าเราเข้าใจกันและกันว่าสิ่งที่คุณพ่อทำวันนั้นอ่ะเพราะเขาก็มีความเชื่อแบบนั้นเขามีความเชื่อแบบนั้นเหมือนที่เราทำตอนที่เราทำแบบเนี้ยแล้วเรามีความเชื่อแบบเนี้ยแต่อย่างที่บอกค่ะความรู้สึกมันก็เป็นอีกเรื่องนึงมันก็เลยจริงๆมันก็เลยกลายเป็นตีกันไปหมดก็เราก็เข้าใจแหละแต่ว่าความเสียใจมันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราก็ต้องพยายามที่จะฮีลตัวเองโอเคครับลูกนางเขียนแคปชั่นเอาไว้ครับประมาณแปลเป็นภาษาไทยประมาณว่าถ้ามันมีเวลาให้ไปเยี่ยมคุณพ่อได้บนสวรรค์หรืออะไรอย่างเงี้ยเราอยากไปทำสิ่งนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยลองขยายความให้ฟังนิดนึงว่าถ้ามันมีช่วงเวลานั้นขึ้นมาจริงๆอะครับเราได้ขึ้นไปหาคุณพ่ออะไรแบบเนี้ยเราอยากบอกอะไรกับเขาอยากคุยอะไรกับเขาอยากทำอะไรกับเขาบ้างไหมคือแบบอาจจะไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะคะคือตอนที่คุณพ่อป่วยเราอยู่เกาหลีเราไม่ทราบคือเรากับพ่อนิสัยเหมือนกันเลยค่ะคือเราเลือกที่จะไม่บอกเรื่องที่จะทำให้คนอื่นกังวลจนเรามารู้2 อาทิตย์ก่อนที่คุณพ่อจะเสียคนเดียวที่ทราบเรื่องนี้น่าจะเป็นคุณแม่แล้วก็เท่าที่เราทราบมาว่าเขาทะเลาะกันแล้วก็คุณพ่อสั่งให้คุณแม่ไม่ให้บอกเราเพราะว่าเขาไม่อยากให้เราบินกลับมาจากเกาหลีเพื่อทิ้งความฝันตรงนั้นเพื่อมาหาเขาซึ่งตอนที่เรากลับมาค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดเนาะเราก็เหมือนทางค่ายก็ให้กลับมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กลับมาก็โกรธคุณพ่อที่ทำไมถึงไม่มาเจอเราเขาบอกว่าเขางานยุ่งเขาขอไปอยู่อีกบ้านหนึ่งคุณพ่อบอกขอไปอยู่ตรงนั้นก่อนอะไรเงี้ยค่ะบอกยุ่งเรื่องงานเราก็โอเคเราโกรธมากแล้วก็บ่นให้แม่ฟังว่าแบบเราไม่โอเคอ่ะเรากลับมาจากเกาหลีแต่คุณพ่อไม่อยากเจอหน้าเรามันคืออะไรอะไรเงี้ยก็กลายเป็นไม่ได้คิดอะไรเลยไม่สนใจจนอยู่มาวันหนึ่งก็ได้รับโทรศัพท์ว่ามาหาพ่อให้ไปหาพ่อหน่อยแต่ว่าเป็นเสียงของพี่คนนึงอะค่ะก็ตกใจแล้วพอไปถึงเราก็เห็นคุณพ่อในสภาพที่แบบเราไม่เคยเห็นผอมมากแล้วก็ไม่ได้เหมือนคุณพ่อที่เราวาดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งแรกที่เราทำเลยคือเราทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมเราไม่รู้แล้วทำไมเราทำอะไรได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราตลอดเวลาก่อนนั้นเนี้ยเราโอ้โหเราคิดโกรธคุณพ่อทำไมเดี๋ยวก่อนเราทำอย่างนั้นทำไมแบบทำไมเราทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โกรธคุณแม่ทำไมคุณแม่ไม่บอกแต่ว่าสุดท้ายคือเราเข้าใจคุณแม่ค่ะคุณแม่น่าจะเป็นคนที่เจ็บปวดที่สุดด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงเวลานั้นมันสั้นมากอะมันสั้นมันเหมือนสั้นมากมันสั้นมากจริงๆคือคุณพ่อพูดไม่ได้แล้วคุณพ่อพูดได้น้อยมากแล้วเราแบบไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเหมือนค่อยๆนับถอยหลังในแต่ละวันนะคะมันนับถอยหลังไปเรื่อยๆจนมันมาถึงวันที่คุณพ่อจากไปแล้วเรารู้สึกว่าแบบถ้าเรารู้ว่าเขาจะไม่อยู่แล้วอะเราคงเป็นลูกที่จะพยายามทำตัวให้แบบดีกว่านี้แล้วก็คงจะอยู่กับคุณพ่อในทุกวินาทีที่มันเหลืออยู่คือแบบเรารู้สึกว่าเราทำผิดกับเขาเราคิดโกรธเขาทั้งที่เราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาต้องเจอมามันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
มันก็คือการรู้สึกผิดเรารู้สึกผิดมากรู้สึกผิดที่ไปคิดโกรธเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอคุณพ่อเสียไปเราก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราได้มีเวลาเหลือในโลกในโลกใบนี้กับคุณพ่อเราก็คงอยากจะอยู่กับเขาไปให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็คือตอนที่เขาก่อนจะเสียค่ะคุณพ่อมีแรงพูดน้อยมากแต่ว่าน่าจะพูดประมาณว่าอยากให้เราเดบิวต์แล้วก็อยากให้เราแบบสัญญาว่าทำได้ไหมพาเขาไปดูเราเดบิวต์ได้ไหมซึ่งเราก็สัญญากับเขาแต่สุดท้ายเราทำไม่ได้อะเราพาเขาไปดูเราเดบิวต์ไม่ได้มันคือความรู้สึกผิดเราแบบโทษตัวเองเลยว่าแบบถ้านะตอนนั้นเรารู้ว่าคุณพ่อจะป่วยเงี้ยเราจะบินกลับมาเราจะมาดูแลเขาเราจะหาทุกวิธีทางแต่ว่าแบบมันสายไปหมดเลยทุกอย่างมันสายไปหมดเลยแล้วเราก็ตั้งตัวไม่ทันนะคะตั้งตัวไม่ทันจริงๆแต่สุดท้ายเราก็ได้เดบิวต์แต่มันเป็นการเดบิวต์เมื่อหลังจากเขาจากไปแล้วมันก็ดันเป็นการเดบิวต์ที่ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดเสียด้วยสิมันรู้สึกยังไงบ้างเราไม่เคยอยากโทษเราไม่โทษใครทั้งนั้นนะคะเราไม่โทษใครทั้งนั้นแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราเสียใจไหมเราเสียใจแล้วก็เราก็คงเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อยากได้รับคำชื่นชมจากคนหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คงเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่ได้อยากจะไปทำร้ายใครเป็นลูกคนหนึ่งที่รักคุณพ่อเป็นลูกคนหนึ่งที่เห็นคุณพ่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานเป็นเด็กคนหนึ่งที่ผ่านอะไรมาเยอะในเวลาสั้นมากๆเพราะว่าพอคุณพ่อเสียคุณยายก็เสียเราก็บินกลับมาเตรียมตัวเดบิวต์พอเดบิวต์เราก็เหมือนมาเจอเรื่องดราม่าฉะนั้นเรารู้สึกว่าแบบโหมันผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันเนาะในเวลาแค่แบบปีหนึ่งสำหรับมนุษย์คนหนึ่งมันก็เลยทำให้เรากลับมาคิดกับตัวเองในบางทีอะค่ะว่าเราเป็นตัวปัญหาหรือเปล่าอย่างเงี้ยถ้าวันหนึ่งเราหายไปอะซึ่งมันไม่ควรเป็นความคิดนั้นนะคะแต่หมายถึงว่ามันมีอยู่แล้วแหละค่ะโมเมนต์ที่เราคิดว่าถ้าวันหนึ่งเราหายไปอะทุกอย่างอาจจะดีขึ้นหรือเปล่าถ้าวันหนึ่งเราหายไปปัญหาจะจบหรือเปล่าน้องในวงอาจจะไม่เครียดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบความกลัวที่กลัวไม่รักตัวเองกลัวไม่อะไรเงี้ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็มีคำหนึ่งที่มีพี่คนหนึ่งเขาบอกเราว่าแบบคนจะรักเรามากขึ้นในวันที่เราไม่อยู่ค่ะซึ่งเราก็คงเราอยากอยู่ได้รับความรักเราไม่ได้อยากไม่อยู่แล้วไม่รับความรักเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่อยากมีลมหายใจเราก็เห็นคนชื่นชมเราไม่ได้อยากไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วค่อยมาได้ยินคำชื่นชมขอบคุณมากๆครับลูกหนังขอบคุณที่ อย่างน้อยเราก็ยังได้มานั่ง คุยกันอยู่ในตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมีภาพสุดท้ายที่ในรายการไม่ได้เตรียมภาพเอาไว้ให้นะครับแต่ว่าเป็นภาพที่อยากให้ลูกหนังจินตนาการมันขึ้นมาเองครับในเมื่อเรามีอดีตที่เราแก้ไขไม่ได้เรามีปัจจุบันที่เรายังนั่งอยู่ตรงนี้พูดคุยกันเรามีภาพในอนาคตที่เราวาดฝันมันเอาไว้ครับมันมีภาพไหนไหมครับที่ลูกหนังอยากให้มันเกิดขึ้นมันจะเป็นภาพบางภาพที่มีความหมายกับเรามากๆแล้วลูกหนังก็จะถ่ายมันเอาไว้เพิ่มจำนวน57ภาพใน Instagram ให้มันเยอะขึ้นน่ะแต่มันเป็นภาพที่มีความหมายมากๆเลยแล้วเผื่อในอนาคตเรามีโอกาสเรามานั่งคุยกันในรายการเนี่ยเราจะหยิบภาพนั้นฉายบนสไลด์ด้านหลังแล้วก็พูดคุยกันว่าภาพนั้นมันมีความหมายกับชีวิตเราอย่างไรบ้างมันมีอยู่ภาพหนึ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นในอนาคตแต่เรารู้ว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ก็คงเป็นภาพที่เราอยู่บนเวทีแหละค่ะทำในสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยแล้วก็คงได้รับความชื่นชมจากคนที่ได้มาดูเราทำในสิ่งที่เรารักได้เห็นรอยยิ้มทุกคนได้เห็นผู้คนมากมายการที่เรามองลงมาจากบนเวทีเราก็จะเห็นทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่เราท
แล้วในกลุ่มของคนที่อยู่ตรงนั้นอ่ะมันก็จะมีคุณแม่หนุนแล้วก็คุณพ่อซึ่งมันเป็นภาพที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆเพราะว่าเราเคยสัญญาคุณพ่อไปแล้วว่าเราอยากให้เขาได้มาเห็นเราในวันที่เรามีความสุขที่สุดบนเวทีถึงแม้ว่ามันจะไม่มีภาพนั้นหรือมันจะไม่เกิดขึ้นแต่ว่ามันเป็นภาพที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นนะคะเพราะว่ามันควรจะเป็นภาพที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเราที่เราได้เห็นคนที่เรารัก3 คนได้มองความสำเร็จของเราและตัวเราเองได้มองเขาที่ด้วยใบหน้าที่แบบมีความสุขคุณพ่ออาจจะไม่ได้รูปร่างหรือว่าหน้าตาเหมือนแต่ก่อนอาจจะอยู่บนวีลแชร์หรืออาจจะมาในรูปแบบไหนก็ตามก็แค่อยากเห็นคน3 คนนี้ที่เรารักมากที่สุดในชีวิตได้เห็นเราประสบความสำเร็จบนเวทีนั่นคงเป็นภาพที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นมากที่สุดอยากเขียนแคปชั่นในภาพนั้นไหมครับก็คงเขียนนะคะว่าเขาคือทุกอย่างในชีวิตเราคือแรงบันดาลใจคือคนที่อยู่ข้างเรามาตลอดในวันที่เราทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขอบคุณครอบครัวที่อยู่ข้างกันมาจริงขอบคุณเพื่อนด้วยนะคะเพื่อนที่เพื่อนถึงแม้จะมีเพื่อนบางคนที่เขาอาจจะคิดอีกแบบแต่เราก็ยังมีเพื่อนที่เขาอยู่ข้างเรามาตลอดอะไรเงี้ยก็คงขอบคุณทุกคนขอบคุณที่เขาเชื่อในตัวเราแล้วก็รักเราแม้นะว่าในวันที่เราอ่อนแอที่สุดที่เราจะไม่รักตัวเองก็ตามอะไรเงี้ยค่ะขอบคุณมากๆนะครับลูกหนังเชื่อว่ามันจะเป็นภาพที่อยู่ในใจลูกหนังมันจะมีความหมายมันจะเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตนับจากนี้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆที่มาพูดคุยเรื่องวันนั้นในวันนี้กับเราตอนนี้นะครับขอบคุณมากขอบคุณสำหรับการติดตามและถ้าใครอยากร่วมนั่งไทม์แมชชีนย้อนวานๆกับแขกรับเชิญในครั้งต่อไปสามารถกดติดตามพวกเราได้ที่ Channel YouTube The Standard Pop และพบกับ EP ใหม่ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 19:00 น.